แต่คุณทำนิสัยที่ไม่เหมาะสมก่อลูกค้าที่นิสัยไม่ดีลูกค้าที่นิสัยเร็วๆที่อยากมันก็สมควรที่จะด่าถูกไหมนี่ยังไงลูกค้าคุณก็บอกสิว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะคุณเรามาซื้อเพราะสินค้าของคุณมีราคาที่ถูกกว่าที่อื่นเราถึงต้องมาซื้อเพราะเราก็ทำการค้าขายเหมือนกันในเมื่อถ้าเราไปซื้อของแพงแล้วเราไปขายเราไม่ได้กำไรเราจะซื้อทำไมเอาเราถามคุณหน่อยในเมื่อคุณเป็นพนักงานที่นี่เอาสิก็เนี่ยอีก2 อันเนี่ยคุณก็ไม่คิดก็ไม่คิดไงก็ยังคิดอันนี้อยู่ไงราคาเครื่องอยู่ไหมราคาเครื่องอยู่เงินจ่ายไหมยังเงินไม่ได้จ่ายยังไม่ได้ไงยังไม่จบไงผมยังไม่จบไงก็นี่ไงเอาสิอยากด่าอะไรหน้าหนังควายไม่ใช่เหรอเมื่อวานที่ด่าไว้อะไรเที่ยไม่ใช่เหรอเมื่อวานที่ด่าไว้ก็คุณพูดเองอยู่เนี่ยผู้ชายภาษาอะไรหน้าตัวเมียไปด่าคนอื่นเขาก่อนเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเนี่ยคุณอย่าเดิมต่อให้ผู้จัดการอยู่ก็ไม่กลัวก็ใช่ไงก็เพราะคุณนิสัยแบบนี้ไงมันไม่ใช่ไงคนนิสัยพนักงานของที่นี่ไม่ใช่เราก็อยากรู้ว่าโลตัสเขาไม่มีการอบรมพนักงานเพราะเราก็ซื้อของมาเยอะหลายที่ก็ไม่เคยเจอพนักงานนิสัยแบบนี้พูดจาแบบนี้กับลูกค้านิสัยอย่างนี้ผมไม่หายังไงเขามาเขาก็ไปเขามาเขาก็ไปก็ใช่ไงเรามาเราก็ไปเราก็ไม่ได้นอนที่นี่ซะเมื่อไหร่การขายของคุณคือผมตกลงแล้วไงผมตกลงกับคุณว่าถ้าเกิดซื้อเสร็จก็เราเป็นพ่อค้าคุณเข้าใจไหมเราก็ต้องการของที่เยอะถ้าคุณบอกว่าเราขายให้ไม่ได้คุณพูดดีๆก็ได้ไม่ใช่พูดคำว่ากูไม่ขายให้มึงคุณก็ได้เป็นเหมือนพนักงานอย่างนี้ไงฉันไม่เป็นพนักงานฉันก็อยู่รอดได้แล้วทำไมคุณแล้วทำไมคุณไม่ลาออกไปในเมื่อคุณเก่งคุณถึงได้ใช้คำกับลูกค้าแบบนี้ไงเพราะคุณถือว่าฉันไม่งอพวกแกไงปากแข็งแรงดีเนาะจะเอาให้ถึงตำรวจก็ได้ไม่ต้องถึงหรอกตำรวจโทรไปเลยโทรไปเลยแค่มาดูหน้าตาว่าพนักงานที่นี่เป็นอย่างนี้เพราะเราก็เป็นที่ลูกค้าที่นี่จะได้รู้ว่าลูกค้าเป็นแบบนี้พนักงานเป็นแบบนี้อยากจะแจ้งให้เจ้าของบริษัทรู้เหมือนกันเพราะเมื่อวานก็ใส่แว่นเข้ามาเป็นไรไม่ใช่ร้านทองนี่คุณผมใส่ทุกวันทุกครั้งผมใส่ทุกวันทุกครั้งผมก็ไม่เคยผิดผมไม่เคยทำอะไรผมไม่ได้ลักขโมยในเมื่อคุณไม่พร้อมที่จะเป็นพนักงานรับบริการคุณก็ต้องไม่ต้องลาออกไปแค่นั้นแหละผมซื้อทุกวันคุณเปิดได้เปิดกล้องดูได้ทุกวันเวลาเดียวทุกครั้งที่ผมมาก็ใช่ไงใครก็ถึงบอกไงว่าคุณควรติดไม่กูติดยังไงก็ไม่รู้สิก็เมื่อวานคุณบอกว่าเท่าไหร่ถ้าผมบอกให้คุณนับคุณทำไมไม่อยากจะนับล่ะเท่าไหร่อะไรอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมสิ่งที่คุณทำมันไม่ดีกับบริษัทเขาหรอกคุณเชื่อผมเถอะสิ่งที่แกทำก็ไม่ได้ดีกับคนอื่นเขาหรอกถ้าทำนิสัยนี้ไปทำตามสันดานที่อื่นเป็นร้านของชำผมด่าก็ผมไม่ได้ผิดโดนตีหัวแตกไปแล้วไหนก็ลองไปเซไปไหนผมก็ไปทุกที่นะเหรอไม่เคยโดนเพราะผมไม่เคยไงผมไม่เคยทำสันดานเสียไงจริงๆพูดชื่อผมผู้จัดการไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหพูดจาแบบนี้นะพูดจาอย่างนี้แหละนี่เห็นไหมเนี่ยหลักฐานชัดเจนน้องใสจะโดนอบรมมาดีมากโตมาในครอบครัวที่ดีมากอบอุ่นมากถึงได้ใช้นิสัยแบบนี้โตมาในครอบครัวที่ดีไงถึงนิสัยอย่างนั้นดีผมดีใจด้วยดีใจกับคุณมากประสบความสำเร็จในชีวิตแน่รับรองอาชีพนี้คุณเจริญรุ่งเรืองแน่อาชีพพวกคุณเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองจริงแน่นอนเพราะอยู่มาหลายสิบปีแล้วใช่ก็ได้แค่นี้แหละก็ใช่ถูกต้องบางวันก็ขี่จักรยานมาซื้อก็ใช่ไงก็คนจนไงมีแค่จักรยานไงใช่ไหมบ้านก็ต้องเช่าไงก็ถึงต้องมาซื้อของถูกเพื่อไปขายแต่ในเมื่อคุณมีเงินมีตังค์มาทำงานนี่ทำไมมาทำงานบริการทำไมคุณทำงานบริการคุณก็ต้องมีจิตใจที่บริการสิไม่งั้นก็จะพูดหรอว่าลูกค้าคือพระเจ้าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าก็นี่ไงก็เพราะเป็นอย่างนี้ไงก็ถึงไม่มีร้านค้าเป็นของตัวเองเพราะถ้ามีร้านค้าเป็นของตัวเองคงเจ๊งไปนานแล้วแล้วทำไมต้องมีร้านค้าเป็นของตัวเองด้วยก็รวยไม่ใช่เหรอมาเป็นลูกจ้างเขาทำไมจะต้องเป็นลูกจ้างเป็นมีร้านค้าเป็นของตัวเองด้วยถ้ารวยก็รวยไงจะได้ไม่หยิ่งไงใครไม่ซื้อของกูไม่ขายไงแต่นี่คุณเป็นลูกจ้างเขาในเมื่อคุณไม่ใช่เป็นเจ้าของคุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธลูกค้าแต่กูจะปฏิเสธลูกค้าแบบนี้โอ้โหกูคำว่ากู2 คำก็กูความรู้มีแค่ไหนเนี่ยฮะมีพอกับพี่มึงมีนั่นแหละเนี่ยแล้วมึงพูดจาแบบนี้กับลูกค้าเนี่ยนะ
ตายโลตัส พ่อแม่รู้คงภูมิใจน่าดูเลยลูกทำงานบริการแต่พูดจากับลูกค้ากูมึง รู้ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะเขารู้มาแล้วว่าสันดานมันเสียเขาคิดว่าอีนี่ไม่น่าเกิดมาเลย อืม กูไม่น่าเกิดมาเลยเสียความรู้สึก มันเลยน่าจะเป็นพวกมึงสองคน เด๋ มากกว่ามั้ง อจะเกิดมาแล้วดีเพิ่งจะได้ กูก็เกิดมาแล้วไงกูก็จะได้เหมือนกันไง โอ้เลยผมพี่ผมมี2,000ครับเดี๋ยวเคลียร์บินใหม่ครับเคลียร์บินใหม่ไม่เอาเพราะเดี๋ยวไม่เพราะนั้นจะได้กันแล้วมันค้างเครื่องครับเคลียร์นะพี่บอกได้ครับไม่คุยกับคนแบบนี้แหละ ไม่คุยคุณก็เรียกผู้จัดการคุณมาว่าทำไมลูกน้องคุณเป็นแบบนี้ ครับผม8387994ครับ 85 จาก ก็085 8387994ครับก็ บอกแล้วเดี๋ยว เท่าไหร่ครับ เป็นพนักงาน 135หรือเปล่าครับ ใส่ต้องอยากดังแน่ๆเดี๋ยวจะจัดให้ ก็จะจัดให้เหมือนกันแหละ อู้ดีชอบ อืม ผมชอบ 085 ครับ แล้ว 8387994ครับได้ไหม